ช้ปลาดุกทั้งหมด3ตัวน้ำหนัก1กิโล2ขีดให้แม่ค้าทำมาจากตลาดเรียบร้อยแล้วนะควักไส้หมดแล้วและแจ็คก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือเรียบร้อยแล้ว1รอบทีนี้นำมาลวกในน้ำเดือดครับใช้เวลาประมาณ3วินาทีนะแจ็คจะใช้เวลาลวกประมาณนี้ครับ3-5 วินาทีถ้านานกว่านี้หนังจะเปื่อยเกินไปใส่กระชอนลงไปจุ่มแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ยกขึ้นผิวของปลาดุกจะกลายเป็นขาวขุ่นแบบนี้นะพอเราใช้มือขูดก็จะหลุดออกตัวนี้จะเป็นเมือกคาวของปลาดุกนะถ้าล้างเมือกตัวนี้ออกจะลดคาวลงเยอะมากๆวิธีการล้างง่ายๆเลยครับเปิดน้ำก๊อกไล่แบบนี้เลยเมือกคาวปลาก็จะหลุดออกนะครับใช้มือถูๆช่วยเล็กน้อยถ้าลวกประมาณ 3-5 วินาทีเนี่ยหนังจะไม่เสียหายเลยนะที่หลุดล่อนออกไปจะเป็นแค่เมือกคาวเพื่อนๆดูผิวของปลาดุกสิครับตอนนี้ไม่ลื่นแล้วนะวิธีนี้ใช้ได้กับปลาหนังทุกชนิดลดกลิ่นคาวปลาลงได้เยอะ